ยังจะสั่งงานไม่บ่อยบางวันไม่มีเรียนก็ให้งานทำจนฉันจะกร่อยไม่ไหวไม่ได้ยังไม่เคยจะปล่อยวางให้ไปอาจารย์ไม่รู้อะไรพวกเราจะตายรู้ไหมตอนนั้นเธอไปมัวทำอะไรทำไมงานไม่ส่งตอนนี้ถึงเวลาจะปิดเทอมเธองานค้างเป็นกองไม่ทำไม่ดูและไม่แค่จะให้กูทำยังไงก็เธอไม่ทำอะไรจะเอาคะแนนที่ไหนอาจจะสั่งงานเดี๋ยวไม่ใช่ไม่รักนะเด็กกากก็เกิดมันน้อยไม่อยากให้รู้แต่คิดมากคะแนนไม่มีเลยให้งานทุกๆคราบอยากเกรดสิก็ทำให้ดีสิคุณครับเก็บมันอยู่ตรงหน้าพุ่งไปหาแน่ๆถ้าจะทำให้ดีไม่มีหรอกนะที่มันจะแย่ยังไงคิดถึงพ่อแม่เอาไว้ไม่ได้อยากถามแต่แค่อยากรู้กูเลิกสั่งงานได้ไหมวิชาอื่นเราก็มีไม่ทันทุกทีวุ่นวายหัวใจตอนนี้เต้นมันใกล้ตาย ICU อยากอธิษฐานขอให้อาจารย์สั่งงานหน่อยๆได้ไหมที่ทำกันอยู่ตอนนี้ขอให้เป็นไฟนนทางแค่หลับตาลงฝันว่าเล่นดาดฟ้านอนมากเลยเลิกทำงานกันนอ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 นอ้าว